ต่อกันนะครับหลังจากที่ถอดเจ้าตัว Power Bond Fade ออกเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้มาลองวัดกันดูครับว่าเขาช็อตไหมนะเราก็ตั้งที่โอห์มบิตธรรมดานะครับมีเสียงนะปกติถ้าช็อตนี่เขาก็จะช็อตอยู่ที่ระหว่างขา2กับขา3นะครับปกติขา2เนี่ยจะเป็นขารับไฟนะครับไฟ300โวลต์นะครับจากนั้นเขาก็จะสวิตช์ลงมาที่ขาที่3นะครับจะครบกราวที่ขา3ประมาณนั้นนะเวลาช็อตก็เลยจะช็อตอยู่ที่ประมาณขา2ขา3นะครับประมาณนี้นะลองดูครับนะครับ0 โอห์ม 100% นะครับประมาณนี้นะ0 โอห์มเลยช็อตนะครับเราก็ดูว่าเขาช็อตระหว่างขา1กับขา2ได้ไหมนะครับลองดูนะขา1กับขา2ก็ช็อตนะครับตรงนี้จะบอกว่าอะไรจะบอกว่าถ้าขา2ขา3ช็อตก็เป็นเรื่องปกติแต่ถ้าช็อตระหว่างขา2กับขา1ด้วยก็จะตามมาก็คือแผงตัวนี้จะพังด้วยนะครับเพราะว่าลักษณะนี้นะครับไฟ300นะไฟ300วิ่งเข้ามาที่ขากลางขาที่2ตรงนี้นะครับถ้าช็อตลงกราวก็ปกติก็ตุ้มไปนะครับแต่ถ้าช็อตที่ขาที่1ด้วยไอไฟ300โวลต์ตรงนี้ครับจะวิ่งย้อนกลับเข้ามาที่บอร์ดตรงนี้นะครับซึ่งขาที่1เนี่ยก็เป็นที่ทราบกันดีว่าเป็นขาเกตนะครับขาเกตก็คือขาสัญญาณเข้านะครับสัญญาณจะเข้ามาที่สัญญาณจะออกมาจากบอร์ดตรงนี้นะครับบอร์ดเล็กๆตรงนี้นะครับแล้วก็จะวิ่งมาที่คอนโทรลให้ขาเกตทำงานเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไฟ300วิ่งเข้ามาตรงนี้ก็จะสวนทางกลับมาก็จะมีพวก R พวก C พวกซีเนอร์เดโออะไรต่างๆระเบิดช็อตไปนะครับคราวนี้ลองดูครับจะช็อตไหมจะพังไหมคราวนี้เจ้าตัวภาคใหญ่ไฟลักษณะนี้นะครับเรามีวิธีการเช็คในเบื้องต้นง่ายๆนะครับง่ายๆนะในเบื้องต้นก็คือว่าไฟ300โวลต์ที่ผมจ่ายเข้ามาเนี่ยจ่ายมาตรงนี้นะครับเขาจะวิ่งมาเข้าที่หม้อแปลงนะครับจากหม้อแปลงเนี่ยก็จะออกมาที่ขากลางตรงนี้นะครับแล้วก็ไฟ300โวลต์อีกส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะวิ่งผ่านไดโอดนะครับแล้วก็ผ่านตัวต้านทานตัวนี้นะครับ R ตัวนี้ครับเป็น R start ประมาณ500กว่า K นะครับ560ประมาณนี้นะบางรุ่นเราอาจจะเห็นตัวต้านทานอยู่2ตัวประมาณ 240K 2ตัวต่ออนุกรมกันนะครับบางรุ่นก็จะเห็นตัวเดียวนะครับตรงนี้ไฟ300กว่าโวลต์เนี่ยไหลผ่าน R ตัวนี้แล้วจะเหลืออยู่ประมาณสัก 5-6 โวลต์ครับเราก็เอาไฟ 5-6 โวลต์มาป้อนตรงนี้ได้เลยครับถ้าไฟ5โวลต์หรือ6โวลต์ป้อนตรงนี้ปั๊บเนี่ยเราก็มาเช็คตรงนี้ครับตรงขาเกตปกติถ้าบอร์ดใช้งานได้ในเบื้องต้นเนี่ยก็จะมีไฟประมาณสัก5โวลต์ไหลออกมาครับประมาณนี้นะอันนี้คือเทคนิควิธีการตรวจสอบนะครับในเบื้องต้นนะผมจะใช้ไฟ5โวลต์นะครับป้อนเข้าไปตรงนี้เลย5โวลต์นะเนี่ย DC นะครับแล้วลบก็ลงตรงนี้ครับลบเขาจะลงตรงนี้อีกจุดหนึ่งครับที่เราจะต้องตรวจสอบก็คือเราจะเช็คตรงนี้ครับขาที่3ตัวนี้จะลงลบนะเขาจะลงไหมเราลองเช็คดูครับเนี่ยขาที่3ตรงนี้ไม่ลงลบครับแสดงว่ามี R ข้างในแผงนี้ขาดนี่นะนี่คือจุดที่1นะครับที่เราจะต้องเช็คสวิตชิ่งเขาอยู่ได้ประมาณ500กว่าโอห์มนะ500กว่าโอห์มนะเขาอาจจะไม่ปี๊ดนะครับโดยประมาณนั้นเขาไม่ลงลบโดยสมบูรณ์นะครับโอเคนะก็ถือว่าลงลบนะประมาณ500กว่าโอห์มนะเปิดนะครับเปิดไฟ5โวลต์เข้ามา3 2 1เปิดเข้ามาเรียบร้อยนะครับเราเช็คนะผมจะเช็คที่ลบตรงนี้นะครับลบตรงนี้นะลบตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยไฟ5โวลต์มานะครับแต่ถ้าเช็คลบตรงนี้กับไฟ5โวลต์จะได้ไหมถ้าได้ก็ถือว่าบอร์ดข้างใน R ไม่ขาดนะครับมีวิธีการเช็คด้วยนะเพราะว่ามีคลิปหนึ่งผมไม่ได้เช็ค R ที่อยู่ในบอร์ดนี้นะครับเราเช็คอย่างนี้ไปก่อนนะถือว่า R ที่ต่ออยู่ขานี้ไม่ขาดนะครับเนี่ยแล้วก็เราเช็คตรงนี้เลยเช็คคอมตรงนี้ได้เลยนะครับมีไฟไหมถ้ามีไฟ5โวลต์ถือว่าบอร์ดใช้งานได้ในเบื้องต้นก่อนนะครับเนี่ยอันนี้ไฟ5โวลต์ไม่มีครับเหตุผลที่ไม่มีไฟ5โวลต์ก็คือไอ้ขาที่2ตัวนี้มาช็อตกับขาที่1ด้วยนะครับไฟ300โวลต์ก็เลยวิ่งสวนทางกลับเข้าไปทำให้วงจรตรงนี้เสียนะครับปกติถ้าช็อตขนาดนี้นะครับถ้าช็อตขนาดนี้ด้วยเนี่ยก็คือขาที่2ช็อตขาที่3นี่ตัวต้านทานตัวหนึ่งที่จะต่อที่ตัวต้านทานต่อลงกราวเนี่ยก็จะขาดด้วยนะครับก็เป็นค่าความต้านทานต่ำๆตรงนี้อาจจะขาดแล้วนะครับแต่ว่าเขาเช็คในบอร์ดเลยใช้งานได้อยู่นะครับโอเคสรุปในเบื้องต้นก็คือบอร์ดใช้งานไม่ได้ครับเทียบกราวตรงนี้
ก็ไม่ได้นะครับเทียบกราวตรงนี้มีไฟ5 โวลต์นะแต่ไฟตรงนี้ไม่มีครับไม่มีออกมา5 โวลต์เดี๋ยวตอนที่ซ่อมเสร็จเรามาตรวจสอบแบบนี้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะผมจะต้องเอาบอร์ดตัวนี้ออกมาครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่ถอดเจ้าตัวแผงตั้งออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้เราจะเรียกว่าเป็นแผงได24ก็ได้นะครับก็จะมีเปลี่ยนเลยก็ได้นะครับก็จะมีอย่างนี้นะถ้าใครไม่อยากซ่อมนะครับก็ราคาจะไม่แรงมากนะครับตัวนี้จะเป็น SMD นะครับหรือไม่ก็หาแบบรุ่นนี้ก็ได้นะครับก็ลักษณะคล้ายๆกันนะครับประมาณนี้ขาตรงกันเปลี่ยนได้เลยแต่ว่าผมจะซ่อมตัวเดิมพาทุกคนซ่อมตัวเดิมนะครับตอนนี้ผมก็ถอดอะไหล่ออกเป็นบางตัวแล้วนะครับก็จะมีทรานซิสเตอร์นะครับมีทรานซิสเตอร์แล้วก็มี1NC118 แล้วก็ตัวด้านทานตัวนี้นะครับคราวนี้เรามาตรวจสอบนะครับเรามาลองไล่วงจรกันดูว่าตัวที่จะเสียเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับที่ผมร้อยขาเอาไว้เนี่ยเสียนะครับแล้วก็มาดูในวงจรเปรียบเทียบกันตัวจริงกันนะครับตัวนี้เป็นวงจรของบอร์ดตัวนี้นะครับแล้วเราก็เริ่มจากไหนเราเริ่มจากตัวนี้คอนเนคเตอร์จุดนี้นะครับตรงนี้เป็นบวกกับลบนะบวกเขาจะวิ่งมาด้านนี้นะครับมาที่power one phase นะครับจากนั้นก็จะจัมป์มาที่จุด JP1 นะครับตรงนี้จะเป็นหลักเซอร์วิสนะหลักเซอร์วิสนะครับจากนั้นก็จะเข้ามาที่หม้อแปลงนะครับเราไล่วงจรไล่วงจรไปด้วยนะครับไฟ3 โวลต์จะไหลเข้ามาที่หม้อแปลงนะครับแล้วก็ออกมาจากขดนี้นะครับออกมาจากขดนี้แล้วก็มาที่ power one phase ตรงนี้เป็น power one phase นะครับจะเข้าที่ขา3หรือว่าขากลางของเจ้าตัว power one phase ก็คือตัวนี้นะครับลองดูนะจะเข้าขากลางตรงนี้นะครับแล้วเขาก็จะค้นวงจรที่ขาที่3หรือว่าขาซอสนะครับนี่คือขาซอสนะอันนี้คือกราวนะครับกราวไฟร้อนนะประมาณนี้นะครับส่วนอีกขาหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นขาเกตนะครับขาเกตก็จะรับสัญญาณมาจากไหนมาจากทรานซิสเตอร์ตัวที่ผมถอดออกมานะครับตัวนี้นะหรือตัวนี้นะครับเราจะไล่วงจรยังไงคราวนี้เราจะไล่ตัวเสียยังไงดูจากวงจรนะครับตัวไหนที่จะเสียมันจะมีอยู่3ขาเขามี3ขานะขาที่1ขาที่2ขาที่3ตอนนี้3ขานี้ช็อตหากันหมดเลยปกติเขาจะอาจจะช็อตแค่ขา2กับขา3นะครับขา2ขา3คือขาไหนขานี้คือขา2เนี่ยตรงนี้คือขา2ลูกศรเข้าเนี่ยตรงนี้คือขา3ถ้าช็อตขา2กับขา3นะครับไฟก็ไหลลงมา300กว่าโวลต์อีกอาจจะมากกว่านั้นนะครับเวลาช็อตกันนะตัวนี้จะขาด 2.2 โอห์มจะขาดก่อนตัวนี้ทำหน้าที่เป็น R fill ด้วยนะครับแล้วก็บางทีก็จะเป็นตัว R ป้อนกลับนะครับ R ป้อนกลับเพื่อรายงานแรงดันรายงานกระแสให้ตัวนี้ด้วยนะครับให้ตัวออปโตตัวนี้นะเพื่อมาคอนโทรลขา B ขาเกตอีกทีนึงนะครับแต่เอาเป็นว่าตัวนี้ทำหน้าที่เป็น R fill แล้วก็เป็น R ป้อนกลับประมาณนี้จะขาประจำตัวนี้จะขาดนะครับตัวนี้คือ R 2.2 โอห์มคือตัวนี้คือตัวใหญ่ตัวนี้เลยนะครับตัวใหญ่ตัวนี้เลยนะอันนี้เราคาดว่าจะขาดนะครับจากนั้นมีพิเศษขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งมีพิเศษก็คือขา1กับขา2เขาจะช็อตกันขา1กับขา2นะปกติขา2ขา3ช็อตก็จะตัวนี้ขาดเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเท่านั้นเองคราวนี้ขา1กับขา2ช็อตนะครับขา1อยู่ตรงนี้ขา1เป็นขาเกตกับขา2ช็อตคือไฟ3 โวลต์ครับวิ่งมาตรงนี้ด้วยวิ่งมาที่ขาเกตครับซึ่งขาเกตต่อกับอะไรบ้างจะต้องต่อกับไดโอดอยู่ตัวหนึ่งตัวนี้1ตัวนะครับแล้วก็ต้องต่อกับทรานซิสเตอร์ตัวนี้อีก1ตัวเพราะฉะนั้นไฟ300 โวลต์วิ่งเข้ามาตรงนี้สวนเข้ามาด้านนี้ตัวนี้น่าจะไม่รอดในตัวแรกก่อนนะครับตัวแรกเนี่ยอาจจะเป็นตัวนี้ก่อนซีเนอร์เป็นไดโอดก่อน 1NC118 ตัวนี้อาจจะไม่รอดครับตัวนี้อาจจะไม่รอดนะ1ตัวนะครับแล้วก็อาจจะตัวนี้อีกไม่รอดด้วยอีก1ตัวหรือตัวนี้อีกเป็นตัวที่3นะครับประมาณนี้นะไฟ300 โวลต์วิ่งผ่านทะลุตรงนี้ได้เลยเพราะว่าตรงนี้เป็นไดโอดนะเขายอมให้มานะครับยอมไม่ผ่านได้เลยแล้วมาตรงนี้ก็ไดโอดกั้นอีกอาจจะไม่ถึงตัวนี้ครับอาจจะถึงแค่ตัวนี้ประมาณนี้แต่ก็ยังไงก็ต้องตรวจสอบเวลาพังก็จะอยู่นี้แล้วก็300 โวลต์วิ่งมาด้านนี้อีกนะครับถามว่า300 โวลต์วิ่งผ่าน R 5.1 ได้ไหมผ่านได้แต่จะพังไหมอาจจะไม่พังเพราะว่าตัวต้านทานเขา 5.1K นะครับอาจจะไม่ถึงตัว ZD 8.2 โวลต์ตัวนี้อาจจะไม่พังตัวนี้นะครับลองดูคราวนี้ตัวที่ผมตรวจสอบก็คือ1ตัวนี้พังไปแล้ว2ตัวนี้นะครับทรานซิสเตอร์ตัวนี้ผมไม่ได้วัดแต่ดูลักษณะอาจจะมองเห็นในกล้องหรืออาจจะไม่เห็นนะมีรอยปุเดือดขึ้นมาตรงนี้ก็คือช็อตครับน่าจะระเบิดแล้วล่ะ
นะผมลองวัดดูวัดไปด้วยกันครับคือพังไม่พังผมก็ต้องเปลี่ยนก่อนเลยทรานซิสเตอร์นะครับถ้าเป็นทรานซิสเตอร์นะลองดูครับจะช็อตจะขาดช็อตนะครับช็อตไหมได้16 โอห์มนะช็อตเลยนะครับเนี่ยช็อตทรานซิสเตอร์ช็อตโดยธรรมชาติช็อตไปแล้วนะครับช็อตตรงนี้ปั๊บทะลุลงกราวตู้มนะครับตัวนี้ไฟแรงยังไงก็ไปนะครับตัวนี้อยู่ตรงไหนคราวนี้เขาจะต่อที่ขาเกตเขาจะต่อที่ขานี้ครับขาที่2สัญญาณจะออกขา2ตรงนี้ครับขา2ตรงนี้เราวัดเลยอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาต่อตรงนี้ครับเขาต่อตรงนี้ต่อ R ตรงนี้ต่อตรงนี้ต่อ R ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่ต่ออยู่ขาเกตตรงนี้น่าจะไปนะครับนี่มีไดโอด 1NC 118 2ตัวนี้ที่ช็อตครับเวลาเราวัดในวงจรครับเราก็วัดโอห์มปีธรรมดาถ้าช็อตนี่จะลักษณะเลยนี่ครับปื๊ดอย่างนี้เลยนะอันนี้ช็อตไหมเนี่ยครับช็อตตัวนี้ล่ะตัวนี้ในวงจรไม่ช็อตนะเนี่ยอย่างนี้ไม่ช็อตครับอย่างนี้ไม่ช็อตอย่างนี้ไม่ช็อตอาจจะขาดอาจจะมากกว่าคำว่าช็อตนะครับลองดูนะเราก็วัดเป็นไดโอดธรรมดาครับตัวนี้วัดไดโอดธรรมดาตัวนี้ขาดไปแล้วนะตัวนี้ขาดไปแล้วตัวนี้วัดเป็นไดโอดครับไดโอดก็วัดขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างอันนี้ไม่ขึ้นนะอันนี้ขึ้นไหมอันนี้ขึ้นนะครับ0.5 นะอันนี้ขึ้นไหมอันนี้ก็ไม่ขึ้นนะสลับครับคราวนี้ก็จะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างขึ้นนะครับอันนี้ขึ้นไหมขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับเนี่ยอยู่ในนี้มีซีเนอร์อยู่1ตัวหลายคนถามในคลิปว่าซีเนอร์ตัวไหนครับ 8.2 โวลต์ดูยังไงว่าเป็นซีเนอร์มันแดงเหมือนกันหมดเลยเนี่ยแดงเหมือนกันหมดเลยนะครับลองดูนะซีเนอร์หาง่ายๆครับในเนี้ยจะมีซีเนอร์อยู่ตัวเดียวนอกนั้นเป็นไดโอดนี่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 เป็นไดโอดตัวนี้เป็นซีเนอร์ครับซีเนอร์ขาหนึ่งจะต่อลงกราวครับขาหนึ่งต่อลงกราวเพราะฉะนั้นเราวัดไอ้ตัวแดงๆเลยครับไอ้ตัวแดงๆขาไหนที่ต่อลงกราวตัวนั้นเป็นซีเนอร์ครับแล้วกราวอยู่ตรงไหนคราวนี้กราวอยู่ขาไหนเอ่ยทรานซิสเตอร์ครับทรานซิสเตอร์มีอยู่3ขาหนึ่งลงกราวขาหนึ่งลงกราวนะน่าจะเป็นขานี้ไหมกราวเขาอยู่ข้างนอกลองดูลองเช็คก่อนเนี่ยกราวขานี้กราวขานี้นะทรานซิสเตอร์8050นะครับขาที่1เป็นกราวนะเป็นขา E นะครับขา E ลงกราวนะเราเช็คเลยครับเราตรวจเลยว่าตัวไหนเป็นซีเนอร์ไดโอดผมก็จิ้มกราวตรงนี้จิ้มกราวตรงนี้จะมีอยู่ขาหนึ่งที่ต่อกราวไอ้ตัวแดงๆนี่ครับขาหนึ่งที่ต่อกราว2ตัวนี้ไม่ใช่แน่นอนลองดูขาหนึ่งที่ต่อลงกราวตัวไหนที่ต่อลงกราวเนี่ยตัวนี้ครับเนี่ยตัวนี้ต่อลงกราวเนี่ยมีต่อลงกราวอยู่ตัวหนึ่งคือตัวนี้ต่อไหมไม่ต่อตัวนี้ต่อไหมไม่ต่อตัวนี้ต่อไหมไม่ต่ออันนี้ก็ไม่ต่อครับตัวนี้ต่อไหมตัวนี้ก็ไม่ต่ออันนี้ต่อไหมไม่ต่อเพราะฉะนั้นตัวแดงๆตัวไหนที่ต่อลงกราวแล้วปี๊ดกับกราวเนี่ยก็คือตัวนั้นเป็นซีเนอร์ไดโอดก็คือตัวนี้ครับเป็น 8.2 โวลต์เนี่ยตัวนี้ช็อตไหมคราวนี้ก็ไม่ช็อตครับไม่ช็อตนะโอเคไม่ช็อตเพราะอะไรไม่ช็อตเพราะว่ามี R 5.1K ตัวนี้กั้นไว้บล็อกเอาไว้ครับเขาบล็อกเอาไว้นะเนี่ยบล็อกเอาไว้ก็สรุปแล้วเท่าที่เช็คในเบื้องต้นมีเสียอยู่ 3-4 ตัวมี 1NC 118 12แล้วก็ตัวต้านทาน 2.2 โอห์มนะครับแล้วก็ทรานซิสเตอร์8050นะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนแล้วเรามาตรวจสอบกันว่ายังทำงานได้อยู่เปลี่ยนแล้วก็มีวิธีการทดสอบอีกนะครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่ผมซ่อมเจ้าตัวแผงตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับสรุปว่าเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับเปลี่ยนทรานซิสเตอร์1ตัวนะครับตัวต้านทาน1ตัวนะครับ 2.2 โอห์มนะแล้วก็ 1NC 118 2ตัวนะครับ1 2 3 4ประมาณนี้นะต่อมาครับเราก็จะมาทำการทดสอบนะครับทดสอบง่ายๆเลยนะครับแผงนี้เราสามารถทดสอบด้านนอกได้นะครับก่อนที่จะเอาไปใช้งานนะก็เราจ่ายไฟเข้ามาครับขาที่3ขานี้นะขานี้จะต้องจ่ายไฟเข้าไปประมาณสัก 5-6 โวลต์โดยประมาณนี้นะครับขาที่2ตัวนี้คือขากราวนะครับขากราวนะก็จะเป็นลักษณะไฟซอฟต์สตาร์ทนะครับไฟนี้จะมาจากไฟ300 โวลต์นะครับผ่านตัวต้านทานมา 1-2 ตัวนะประมาณ 240K หรือประมาณ 560K นะครับถ้า 240K เนี่ยก็จะอนุกรมกัน2ตัวนะครับก็จะประมาณสัก
560K โดยประมาณนี้นะโดยประมาณนี้นะครับคราวนี้ก็ไหลเข้ามานะครับพอผ่านตรงนี้ก็จะอยู่ประมาณสัก5โวลต์เท่านั้นเองนะครับ5โวลต์นี่ก็เข้ามาในวงจรนี้นะครับแล้วก็วิ่งออกมาที่ขานี้เป็นขาเกตนะครับเป็นสัญญาณพันนะเป็นสัญญาณขาเกตนะครับการออสซิเลตออกมานะแล้วขานี้เป็นขากราวเราก็ตรวจสอบครับว่ากราวจริงไหมเราก็เช็คที่ขา1ของทรานซิสเตอร์ได้เลยนะครับลองเช็คดูนะเช็คโอห์มปี๊ดนะครับขา1นะขา1ตรงนี้นะครับขา1นะแล้วก็ต่อกับตรงนี้นะครับปี๊ดอันนี้คือกราวนะครับขาสุดท้ายก็เป็นกราวครับแต่จะไม่เชิงเป็นกราวโดย 100% ก็คือขานี้จะต่ออยู่ที่ขาซอสของมอสเฟตนะครับจากนั้นเขาจะผ่านตัวต้านทาน1ตัวนะครับไอตัวที่ขาดนี่แหละครับผ่านตัวต้านทานตัวนี้แล้วก็ลงกราวไปนะครับผ่านตัวนี้ตัวนี้นะครับผ่านตัวนี้เขาผ่านด้านนี้ครับต่อลงกราวนะแล้วก็ด้านนี้ผ่าน R มาตรงนี้ครับก็เลยเวลาเราวัดเนี่ยถ้าเราวัดค่อมที่กราวโดยตรงเลยเนี่ยจากกราวตรงนี้เป็นกราวนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นกราวเหมือนกันก็จะได้อยู่ประมาณ3โวลต์ดูที่เข็มมิเตอร์นะ3โวลต์นะเนี่ยวัดผ่าน R ได้3โวลต์ถ้าวัดตรงนี้ได้3โอห์มนะครับอันนี้ได้0โอห์มนะถ้าวัดตรงนี้ได้3โอห์มโดยประมาณนี้เขามีค่าประมาณ 2.2 โอห์มนะครับเสร็จแล้วจ่ายไฟเขาเรียบร้อยแล้วจ่ายไฟเสร็จครับเราจะตรวจสอบยังไงคราวนี้เมื่อจ่ายไฟเสร็จเนี่ยเขาก็จะมีสัญญาณออกมาด้านนี้ครับเราจะเรียกว่าเป็นความถี่ที่ออสซิเลตออกมามีแรงดันออกมาประมาณ5โวลต์ประมาณ5โวลต์ตรงนี้ครับแล้วก็ใช้มิเตอร์วัดตรงนี้เลย5โวลต์นะครับเดี๋ยวผมจะวัดดูนะตรงนี้ครับ5โวลต์นะครับ5โวลต์ปลายด้านหนึ่งผมก็จะที่มิเตอร์นี้นะ5โวลต์นะครับมิเตอร์ตรงนี้5โวลต์นะเรียบร้อยนะครับ5โวลต์ถ้าจ่ายไฟแล้วตรงนี้ต้องมีไฟ5โวลต์ออกมาก็ถือว่าบอร์ดใช้งานได้ในส่วนนี้นะครับจะมี2ส่วนนะส่วนนี้กับส่วนนี้นะผมเปิดเลยนะครับ3 2 1เปิดปั๊บมีไฟไหมลืมกราวครับเราต้องต่อกราวตรงนี้นะอันนี้คือกราวก็คือกราวตัวนี้นะเนี่ยกราวตัวนี้นะครับ5โวลต์ออกมาแล้วนะเนี่ยเรียบร้อยครับแรงดันออกมาเรียบร้อยแล้ว5โวลต์บอร์ดนี้ใช้งานในเบื้องต้นด้านนี้นะด้านนี้มีสัญญาณออกมาแล้วนะครับแล้วเราจะต้องทำการทดสอบด้านนี้ก็คือออปโต้ครับใช้ออปโต้ด้านนี้นะว่าเวลาที่แรงดัน24โวลต์นี่ผลิตออกมาเรียบร้อยเขาจะป้อนกลับมาครับกลับมาที่ทรานซิสเตอร์กลับมาที่ซีเนอร์ไดโอดตัวนี้ซีเนอร์ไดโอด24โวลต์ตัวนี้ครับก็จะป้อนกลับให้ออปโต้นะครับออปโต้ทำงานมากน้อยนี่จะอยู่ที่แรงดันป้อนกลับแล้วก็จะมาคอนโทรลหรือว่าควบคุมขาทรานซิสเตอร์ตัวนี้โดยให้ควบคุมขาเกตตัวนี้ครับสัญญาณเกตตัวนี้นะลองดูครับเราจะทดสอบยังไงผมก็จะเอามิเตอร์นะครับมิเตอร์ R คูณ1นะ R คูณ1นะครับตั้ง R คูณ1จ่ายไฟเข้าไปนะครับสั่งให้ออปโต้ทำงานถ้าจ่ายจากตรงนี้เขาไม่ทำงานครับเนี่ยเขาไม่ทำงานเพราะว่าแรงดันผม3โวลต์แรงดันผม3โวลต์นะครับแรงดัน3โวลต์เนี่ยจะจ่ายผ่านซีเนอร์ไม่ได้แรงดันเขาไม่ผ่านครับเพราะฉะนั้นแดงจะเป็นลบนะแดงเป็นลบแล้วเอาบวกมาจับตรงขานี้ของออปโต้นะครับขานี้นะขาที่1นะดูที่มิเตอร์ครับคราวนี้ดูที่มิเตอร์นะผมเอาดำจับลบตรงนี้นะครับแดงจะแดงจะเป็นลบนะแดงจะเป็นลบนะครับดังนั้นดำนะครับผมจะทิกให้ออปโต้ทำงานนะครับออปโต้ทำงานเสร็จเนี่ยเขาจะมาสั่งให้ไฟ5โวลต์จะมากหรือน้อยลองดูครับถ้าทำงานได้นะลองดูนะสั่งเลยนะครับ3 2 1กดเข้าไปเนี่ยครับสังเกตเห็นไหมครับสังเกตที่มิเตอร์ดูตัวนี้นะมิเตอร์ตัวนี้จาก5โวลต์จะเหลือกี่โวลต์ครับเหลือ0โวลต์เขาก็จะสั่งให้ออปโต้ตัวนี้จะมาสั่งให้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำงานครับทรานซิสเตอร์ตัวนี้จะมีผลทำให้แรงดันที่ขาเกตตัวนี้ขึ้นลงเปลี่ยนแปลงนะครับอย่างนี้นะเนี่ยอย่างนี้ครับเขาจะขึ้นลงอย่างนี้นะครับอันนี้ผมจี้ปั๊บเหลือ0โวลต์ไปเลยนะครับเอาออกปั๊บนี่ครับก็เวลาใช้งานจริงอาจจะลดลงไม่มากครับลดลงไม่มากจะประมาณขึ้นลงประมาณอย่างนี้นะครับเราอาจจะไม่เห็นหรอกอันนี้ถือว่าออปโต้ทำงานได้ปกตินะครับเนี่ยออปโต้ทำงานได้ปกตินะเนี่ยเรียบร้อยเลยครับใช้งานได้นะจะมีบางคลิปที่ผมใช้ LED นะครับ LED ก็หลักการเหมือนกันครับไม่ได้ต่างกันเลยเพียงแต่ว่าทำให้เห็นว่าเป็น LED แล้วมีไฟออกมานะครับเนี่ย LED นะเราใช้ LED ก็ได้ครับ LED มีขั้วบวกขั้วลบขั้วบวกจะอยู่ตรงนี้ขั้วลบจะอยู่ตรงนี้ครับลองดูครับลองดูได้ก็จะได้เห็นชัดเจนนะครับลองดูนะผมก็จะจ่ายไฟเข้าไป
นี่ครับเอาไฟออกนะเอาไฟออกตรงนี้ลองดูครับลองดูก็ลองผิดลองถูกประมาณอย่างนี้แหละครับเราทดลองนะตรงนี้เป็นเท่าไหร่ตรงนี้เป็นขายาวๆเป็นบวกขายาวเป็นบวกใส่เข้าไปครับขาสั้นเป็นลบเราก็แค่เอา LED มาแสดงผลเท่านั้นเองครับลองดูนะลองดูครับเปิดนะ3 2 1เปิดปั๊บ LED ติดมีสัญญาณพันออกมาจริงๆก็ไม่ใช่สัญญาณพันนะเป็นสัญญาณความถี่ออสซิลเลตที่เขาออสซิลเลตออกมาเอาลบจับครับลบจับตรงนี้แล้วแตะนะครับแตะเสร็จเขาจะกระพริบนะครับกระพริบดับอะไรประมาณนี้นะลองดูนะเนี่ยครับดับนะเนี่ยทำงานได้แล้วครับอันนี้เป็นใช้ LED นะในการทดสอบนี่ครับเนี่ยติ๊ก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 อันนี้คือเวลาแรงดันเขาป้อนกลับมาครับป้อนกลับมานี่ออปโต้ก็จะทำงานพอออปโต้ทำงานก็จะมาสั่งให้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ออนมากออนน้อยตัวนี้ออนมากออนน้อยก็จะมีผลกับไฟ5โวลต์ที่อยู่ตรงนี้นะครับไฟ5โวลต์อยู่ตรงไหนเอาแตะเข้าไปนี่ไฟ5โวลต์นะครับมี 1.7 โวลต์นะเข้าออกมาเพราะว่าดรอปไปนะครับไม่ใช่เป็นไฟ5โวลต์ละติ๊กเลยเนี่ยครับเนี่ยไฟขึ้นลงนะเนี่ยครับโอเคถือว่าบอร์ดนี้ทำงานได้โดยสมบูรณ์แล้วนะครับผมก็จะนำไปประกอบแล้วก็ทดสอบกันดูครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่ติดตั้งเจ้าแผงได24เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เลยถือโอกาสเปลี่ยนตัวต้านทานตัวนี้ด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้อาจจะเล็กไปหน่อยนะครับก็จะใช้งานได้ไม่ทนนะครับอันนี้ก็จะประมาณสัก3วัตต์นะครับโอเคคราวนี้จ่ายไฟ3 โวลต์เข้ามาในจุดนี้นะครับจุดนี้นะแล้วก็ลบตรงนี้นะครับเพื่อจะทำการทดสอบสัญญาณที่ควบคุมขาเกตอีก1ครั้งนะครับอีก1รอบนะตรงนี้จะเป็นสัญญาณออสซิลเลตที่มาจากไอ้เจ้าตัวแผงไดนะครับเราจะไม่เรียกเป็นสัญญาณพันนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เป็น IC กำเนิดสัญญาณพันก็จะเป็นความถี่ออสซิลเลตออกมานะครับจะเป็นสัญญาณควบคุมขาเกตอีกทีนึงนะครับสั่งให้ออนออฟนะก็โดยประมาณก็น่าจะอยู่ประมาณสัก4-5 โวลต์นะครับประมาณนี้นะลองดูครับลบอยู่ตรงไหนเอ่ยลบผมก็เดี๋ยวจับลบตรงนี้เลยนะครับจับลบตรงนี้นะเราเช็คในเบื้องต้นนะครับคราวนี้เราเช็คในเบื้องต้นอันนี้เป็นลบนะลบเนี่ยถ้าบอร์ดปกติทำงานได้ก็น่าจะปี๊ดที่ลบด้วยนะครับเนี่ยประมาณ3 โอห์มนะครับมิเตอร์ผมอยู่ที่0 โอห์มนะก็จะผ่านตัวต้านทาน 2.2 โอห์มลงไปนะครับโอเคใช้งานได้นะครับคราวนี้เราเปิดเลยครับเปิดเลยนะจะเป็นยังไงลองดูครับ3 2 1เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับเปิดเสร็จแล้วเราก็จับลบตรงนี้นะครับลบตรงนี้เลยนะลองดูครับลบแล้วก็บวกตรงนี้สัญญาณขาเกตมาประมาณสัก 5.1 โวลต์โอเคก็ใช้งานได้นะครับลองดูกันนะจับลบตรงนี้ได้ไหมจับลบตรงนี้ก็จะเหมือนกันนะครับบางครั้งเรามาจับลบตรงนี้ใช้งานได้ครับแต่ว่าลบตรงนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นลบดีที่สุดก็คือจับตรงนี้นะครับจับลบตรงขาซอสตรงนี้นะครับโอเคใช้งานได้นะครับในเบื้องต้นแล้วนะจากนั้นเราก็ติดตั้งเจ้าตัว MOSFET นะครับซึ่ง MOSFET ผมนี่ตัวเดิมเขาช็อตไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมหาตัวใหม่มาใส่นะครับหลังจากที่ติดตั้งเจ้าตัว Power MOSFET เข้าไปเรียบร้อยนะครับอันนี้ผมใช้เบอร์เก่าก่อนนะครับตัวเก่าๆแถวนี้นะเพราะว่าตอนนี้ค่ำแล้วหาตัวใหม่ใส่ไม่ได้นะครับลองดูก่อนนะครับตัวนี้ก็จะขาหักตรงขากลางนะครับแต่ว่า2ขาที่ใช้งานได้ก็เลยต่อใช้งานในเบื้องต้นนะครับต่อทดสอบเท่านั้นเองนะลองดูครับคราวนี้จะเป็นยังไงถ้าเปิดแล้วใช้งานได้ LED ก็จะติดเขียวนะครับเราก็มาวัดวงจรทดสอบดูนะครับวัดแรงดันนะวัดไว้ก่อนก็ได้ครับบางทีนี่แรงดันเขาเกินนะอาจจะเกินแล้วก็ระเบิดตุ้มอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้ครับลองดูนะครับเป็นไฟ3 โวลต์นะมาจากบอร์ดนี้เข้าที่หลักเซอร์วิสนะครับลองดูนะ3 2 1เปิดแล้วครับปั๊บเรียบร้อยนะได้ประมาณ 25.62 โวลต์หรือประมาณ26 โวลต์นะครับ24-26 โวลต์ไม่มีปัญหาอะไรนะใช้งานได้แล้วครับคราวนี้วัดสัญญาณที่หลัง IF ต้องได้ประมาณ14 โวลต์12-14 โวลต์นะครับเรียบร้อยนะเรียบร้อยแล้วครับจากนั้นเราก็จะไปทำการทดสอบในชุด power นะครับหรือว่าชุดขยายกำลังด้านนี้นะครับเราจะทดสอบแบบไหน1เราทดสอบแบบนี้เลยนะครับเอาไฟ3 โวลต์เข้าจุดนี้ไปเลยนะครับอย่างนั้นนะเข้าแบบนี้เลย
จากนั้นครับผมจะใช้ไฟ25โวลต์นะครับ24ถึง25โวลต์เข้าจุดนี้เลยนะครับเอาง่ายๆอย่างนี้เลยนะเข้าจุดนี้ครับไฟกระแสตรงนะเข้าจุดนี้นะครับจุดนี้วัดแล้วจะได้เท่าไหร่วัดแล้วออกจุดนี้อยู่ประมาณสัก5โวลต์ AC นะครับ5โวลต์ AC นะเท่าที่ทำมานะครับอันนี้เราก็จะทดสอบดูว่ามีปัญหาด้านนี้ไหมนะครับแต่ว่าก่อนทดสอบเนี่ยเราวัดก่อนเราลองวัดโอห์มดูนะเราวัดเป็นไดโอดนะครับเป็นไดโอดนะที่ใช้งานได้วัดเจ้าตุ่มๆตัวนี้นะครับตุ่มๆตัวนี้นะใช้งานได้จะอยู่ประมาณสัก 0.7 ครับถ้าเป็นบอร์ดมอสเฟตแบบนี้นะเนี่ย 0.7 นะถือว่าใช้งานได้ครับด้านนี้ได้นะด้านนี้ล่ะด้านนี้ก็ได้นะครับด้านนี้ 0.7 ด้านนี้ใช้งานได้ครับในเบื้องต้นใช้งานได้ครับปกติไม่มีอะไรช็อตเสียหายนะเราก็จะวัดแรงดันตรงนี้ครับมาวัดแรงดันตรงนี้นะก็ตรงนี้เขาจะคอมมอนกันทั้งหมดนะครับคอมมอนกันทั้งหมดนะเราก็จำตรงนี้ได้เลยนะครับเป็น AC นะครับเป็นไฟกระแสสลับนะลองดูครับอาจจะไม่ออกอยู่หลักกลางนะลองดูนะเป็นไฟ25โวลต์นะครับไฟ25โวลต์นะกระแสตรงนะครับถามว่าใช้ไฟ300จะอันตรายนะครับอันตรายนะผมใช้ไฟ25โวลต์ก่อนถ้าใช้25โวลต์แล้วปกติทำงานได้อยู่ที่ประมาณสัก 4-5 โวลต์ AC ตรงนี้จะออกเป็น AC ไปแล้วนะครับเป็นสัญญาณกระแสสลับนะที่ส่งลงไปที่หม้อแปลงแผงกลางนะครับคือจุดออกนะลองดูครับเปิดเลยนะ3 2 1เปิดเรียบร้อยไฟออกแล้วนะตอนนี้ผมยังไม่ป้อน25โวลต์ครับลองดูกระแสสลับไม่ออกนะเนี่ยกระแสสลับไม่ออกนะครับไม่ออกนะออกไหม2.5 โวลต์มาจากไหนไม่รู้นะตรงนี้นะครับตรงนี้จุดนี้ไม่ออกนะวัดกระแสตรงครับวัดกระแสตรงตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้จ่ายนะผมยังไม่ได้จ่ายนะครับจ่ายไฟเข้าไปครับคราวนี้เปิดซัพพลายนะ3 2 1เปิดแล้วตอนนี้เปิดซัพพลายแล้วนะครับลองดูนะมีไฟเท่าไหร่มีไฟ25โวลต์ไฟ25โวลต์ออกนะจากนั้นครับไฟกระแสสลับนะปรับมิเตอร์นะครับปรับมิเตอร์วัดตรงนี้ครับเมื่อกี้ได้0โวลต์ตอนนี้ออกเป็น5โวลต์แล้วประมาณ5โวลต์ครับจุดนี้ไม่มี C ออกมานะครับจุดนี้ปั๊บเนี่ยครับได้ประมาณ5โวลต์ละเรียบร้อยครับทำงานได้ถือว่าทำงานได้ตามปกติบอร์ดไม่มีปัญหาอะไรนะครับตรงนี้ก็ต้องได้ประมาณ5 โวลต์นี่ครับถือว่าปกติแล้วนะครับปกติแล้วนี่ต่อได้เลยเราต่อได้เลยนะผมก็จะเอาไฟตรงนี้ออกนะครับเอาตะกั่วหยดตรงนี้เลยนะครับก็จะทดลองจริงเป็นไฟ300โวลต์เลยครับคราวนี้ต่อเนื่องกันเลยนะครับไม่แน่ใจว่าติดกันไหมนะครับโอเคติดแล้วเรียบร้อยคราวนี้ทดลองของจริงได้เลยครับไฟ300โวลต์ก็คือจุดนี้นะจุดนี้ครับไฟ300โวลต์อันนี้คือบวกนะครับบวก300โวลต์นะเข้าตรงนี้นะครับเข้าด้านนี้นะบวกเข้าด้านนี้ลบครับลบสีขาวก็จะเป็นลบนี้แล้วกันเอาง่ายๆนะครับบวกกับลบขยายขึ้นมาหน่อยนะบอร์ด300อยู่ตรงนี้นะครับบอร์ด300โวลต์อยู่ตรงนี้นะโอเคเสร็จแล้วจะใช้มิเตอร์ไหมไม่ใช้นะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นไฟ300โวลต์มิเตอร์อาจจะพังได้นะครับก็ใช้เป็นหลอดไฟครับหลอดไฟแบบนี้นะนี่เลยนะครับหลักที่1นะนี่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็อีกหลักหนึ่งนะครับเอาง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับถ้าไม่มีปัญหาหลอดไฟจะต้องติดสว่างครับปกติน่าจะประมาณนั้นเพราะไฟ300โวลต์นะลองดูครับคราวนี้3 2 1ติดไหมติดปกตินะครับถือว่าทำงานได้ตามปกติแล้วนะครับโอเคก็จะส่งบอร์ดกลับคืนนะครับแต่ว่าก่อนส่งนะผมก็จะเปลี่ยนเจ้าตัวpower MOSFET ชุด switching ตรงนี้ก่อนนะครับเอาของไม้ใส่นะก็ถ้าไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับถ้าประกอบเสร็จเรียบร้อยนี่ผมก็จะทดสอบอีกรอบนึงนะครับถ้าไม่มีปัญหาผมก็ต้องขอยุติการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ